นี่สิคะอะไรครับเจ้าคลื่นความร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องระมัดระวังมากเลยรู้ไหมคะลองคิดดูสิคะจากปรากฏการณ์คลื่นความร้อนในทวีปยุโรปเมื่อปี 2546 มีผู้เสียชีวิตมากถึง 35,000 รายในเอเชียก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นที่จีนอินเดียก็โดนคลื่นความร้อนเนี่ยเล่นงานเสียชีวิตไปอีกหลายรายเลยตอนนี้ชักอยากจะทราบแล้วสิคะว่าเจ้าคลื่นความร้อนมันคืออะไรกันแน่แล้วมันจะต่างจากอากาศร้อนทั่วไปยังไงแล้วในประเทศไทยเรามีโอกาสจะโดนคลื่นความร้อนนี้เล่นงานหรือเปล่าแล้วถ้าโดนขึ้นมาจริงๆล่ะคะเราจะมีวิธีการรับมือยังไงคะพี่กบเดี๋ยวก่อนน้องทรายครับมาทีเดียว108คำถาม around the world เลยพี่กบคนเดียวตอบไม่ได้แน่นอนแต่ว่ามีคนช่วยนะใครคะ นั่นไงมาแล้วอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้วันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยค่ะข้างนอกว่าแต่วันนี้มีอะไรคะถึงนัดกันออกมาข้างนอกเนี่ยตอนแรกครับผมกะจะชวนอาจารย์แล้วก็น้องทรายนี่นะครับไปหาของกินอร่อยๆกินกันค่ะแต่ว่าน้องทรายครับไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับคลื่นความร้อนมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยครับได้ค่ะเพราะว่าเรื่องคลื่นความร้อนเป็นเรื่องที่กำลังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมคะจริงๆเราต้องมารู้ก่อนว่าคลื่นความร้อนคืออะไรแล้วถึงจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะคลื่นความร้อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอากาศที่มีความร้อนสูงขึ้นมากกว่าปกติอย่างรวดเร็วในระยะเวลาหนึ่งนะคะลักษณะของคลื่นความร้อนจริงๆแล้วก็จะสัมพันธ์กับลักษณะอากาศปกติในแต่ละพื้นที่นะคะลักษณะของคลื่นความร้อนมักจะมีความสัมพันธ์กับลักษณะอากาศปกติของพื้นที่นั้นๆนะคะเช่นอุณหภูมิของอากาศในบริเวณที่มีภูมิอากาศร้อนปกติอาจจะเป็นลักษณะของคลื่นความร้อนสำหรับพื้นที่ที่มีอุณหภูมิปกติค่อนข้างต่ำก็ได้การให้คำนิยามโดยองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนิยามว่าคลื่นความร้อนจะหมายถึงภาวะที่อุณหภูมิสูงสุดประจำวันเกินอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยประมาณ5องศาเซลเซียสติดต่อกันเป็นระยะเวลาอย่างน้อย5วันค่ะแล้วการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของอุณหภูมินั้นเกิดจากอะไรคะการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมินะคะเกิดได้จาก2กรณีด้วยกันค่ะในกรณีแรกนะคะจะเป็นการเกิดคลื่นความร้อนในฤดูร้อนของภูมิอากาศเขตร้อนโดยทั่วไปจะเกิดในพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งปราศจากเมฆฝนเช่นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณทะเลทรายหรือพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งมากๆเมื่อพื้นดินบริเวณกว้างได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์โดยตรงอยู่ตลอดเวลามวลอากาศแห้งและไม่มีลมพัดหรือลมนิ่งหลายวันจะส่งผลให้มวลอากาศร้อนในบริเวณนั้นไม่เคลื่อนที่ไปไหนจึงทำให้พื้นที่นั้นยิ่งมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นต่อเนื่องไปด้วยและไอร้อนจะสะสมจนกลายเป็นคลื่นความร้อนการเกิดคลื่นความร้อนแบบนี้ก็มักจะพบในแถบประเทศอินเดียแอฟริกาออสเตรเลียอเมริกาเหนือเป็นต้นค่ะสำหรับกรณีที่2คลื่นความร้อนก็อาจเกิดจากการที่ลมแรงหอบเอาความร้อนจากทะเลทรายหรือแถบศูนย์สูตรพัดเข้าไปในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นกว่าส่งผลให้อุณหภูมิในพื้นที่นั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะและจะสูงอยู่อย่างนั้นจนกว่าลมร้อนจะพัดผ่านไปซึ่งมักเกิดในพื้นที่เขตหนาวแถบยุโรปค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะการเกิดขึ้นความร้อนก็เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตปกติอยู่ดีๆเราจู่ๆอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนคนเราปรับตัวไม่ได้บางคนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วยิ่งเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเขตอากาศหนาวๆเขาก็จะไม่คุ้นชินกับอุณหภูมิสูงๆด้วยสิใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะแต่ถึงแม้ว่าเรามักจะได้ยินข่าวว่าคลื่นความร้อนทำให้คนเสียชีวิตและผู้ที่เสียชีวิตส่วนมากมักจะอยู่แถบยุโรปใช่ไหมคะแต่ประชาชนในหลายพื้นที่ของเอเชียค่ะที่เราเข้าใจว่าเขาจะคุ้นเคยกับอุณหภูมิสูงๆใช่ไหมคะเช่นในปากีสถานบังกลาเทศหรือว่าอินเดียผู้คนในประเทศเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เคยประสบภัยจากคลื่นความร้อนนะคะและก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากๆเช่นกันทั้งนี้ก็เพราะว่าอุณหภูมิของอากาศนะคะจะขึ้นไปสูงถึง 40-50 องศาเซลเซียสเลยค่ะอาจารย์ครับแล้วแบบนี้ประเทศไทยของเราจะเป็นคลื่นความร้อนไหมครับอาจารย์ครับโอ้ยังไม่ต้องตกใจขนาดนั้นนะคะที่ผ่านมานะคะยังไม่มีรายงานการเกิดคลื่นความร้อนในประเทศไทยค่ะแล้วก็เนื่องจากที่ตั้งของประเทศไทยนั้นติดกับทะเลนะคะจึงได้รับความชื้นปกคลุมพื้นที่อีกทั้งประเทศของเราไม่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีมวลอากาศร้อนจัดไม่มีทะเลทรายประกอบกับได้รับอิทธิพลจากลมต่างๆพัดปกคลุมพื้นที่ตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังได้รับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องจึงทำให้เกิดฝนตกดังนั้น
โอกาสที่จะมีความร้อนสะสมในพื้นที่จนเกิดเป็นคลื่นความร้อนจึงเป็นไปได้น้อยอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านโลกร้อนของไทยบางท่านให้ความเห็นว่าประเทศไทยอาจมีคลื่นความร้อนเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นกันเนื่องจากในปัจจุบันปรากฏการณ์เอลนีโญยังทวีความรุนแรงจึงทำให้ประเทศไทยมีสภาพอากาศแห้งแล้งและอุณหภูมิอากาศสูงขึ้นมากโดยเฉพาะในฤดูร้อนแล้วผลกระทบอื่นๆจากคลื่นความร้อนนอกจากที่ประชาชนจะเจ็บป่วยแล้วเสียชีวิตยังมีอะไรอื่นอีกไหมคะก็ถ้าหากอุณหภูมิในอากาศสูงมากๆนะคะมีความร้อนสูงจริงๆสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็อาจจะเจ็บป่วยได้นะคะหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เช่นเดียวกับมนุษย์นี่แหละค่ะภาวะอากาศที่แห้งแล้งมากๆอุณหภูมิสูงก็อาจจะทำให้พืชนะคะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะคะหรือถ้ารุนแรงกว่านั้นพืชก็อาจจะตายได้ด้วยค่ะอาจารย์ครับแล้วแบบนี้ผลผลิตทางการเกษตรมันไม่เสียหายหมดเหรอครับอาจารย์ผลผลิตทางการเกษตรก็เสียหายเยอะนะคะนอกจากนี้นะคะภาวะที่อากาศร้อนและแห้งแล้งก็ยังทำให้เกิดไฟป่ารุนแรงได้เช่นกันสร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินตามมาแล้วก็มีผลกระทบต่อเนื่องอื่นๆอีกด้วยค่ะแล้วเราควรเตรียมตัวตั้งรับกับคลื่นความร้อนนี้ยังไงคะโอ้นี่ถึงขั้นเตรียมตัวกันไว้ก่อนเลยนะถึงแม้ยังไม่มีในประเทศไทยแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าการที่อากาศมีความร้อนสูงเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้โดยเฉพาะในเด็กที่มีอายุต่ำกว่า5ปีนะคะกลุ่มคนชราหรือว่ากลุ่มคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงหรือว่าเป็นโรคหัวใจกลุ่มคนเหล่านี้นะคะจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะว่าร่างกายของพวกเขาอาจจะไม่สามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้ดีเท่าที่ควรนะคะในแต่ละปีมีผู้คนทั่วโลกจำนวนมากที่เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตจากโรคที่เกี่ยวข้องกับความร้อนหรือ Heat Related Illness หรือการที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเพิ่มอุณหภูมิที่สูงขึ้นสู่ระดับที่ร้อนจัดอย่างฉับพลันได้ทำให้ค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่ต้องใช้ในการรักษาพยาบาลการเจ็บป่วยจากปรากฏการณ์ดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนอกจากนี้ยังพบว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์คลื่นความร้อนประชาชนมีอัตราการใช้พลังงานสูงขึ้นมากเนื่องจากต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าช่วยทำความเย็นส่งผลให้ในบางพื้นที่ประสบกับปัญหาขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าและเกิดผลกระทบต่อเนื่องอื่นๆตามมาจากผลกระทบทั้งหมดที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าปรากฏการณ์คลื่นความร้อนได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคมนับมูลค่ามหาศาลสำหรับแนวทางการปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยจากคลื่นความร้อนอาจจะทำได้หลายแนวทางนะคะเช่นการอยู่ในที่ร่มหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดที่ร้อนจัดหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ใช้กำลังมากในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงหรือทำกิจกรรมให้ช้าลงนะคะดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำค่ะรวมถึงการใส่เสื้อผ้าหลวมๆหรือที่ระบายอากาศได้ดีหากมีอาการของโรคลมแดดซึ่งเป็นภาวะผิดปกติของร่างกายที่ไม่สามารถควบคุมความร้อนได้อุณหภูมิของร่างกายจะสูงขึ้นมากและจะต้องรีบเช็ดตัวเพื่อลดความร้อนหรือให้รีบไปพบแพทย์ค่ะอาจารย์ครับอย่างโรคลมแดดมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับโรคนี้นะคะก็เกิดจากความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลางค่ะเมื่อร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไปจนทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงกว่า40 องศาเซลเซียสซึ่งโดยปกติแล้ว
ร่างกายของคนเราจะควบคุมอุณหภูมิภายในร่างกายไว้ที่ 37 องศาเซลเซียสค่ะและสามารถทนต่อความร้อนได้ถึง 42 องศาเซลเซียสแต่เมื่ออุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้นสูงมากจะส่งผลให้การทำงานของระบบประสาทส่วนกลางเปลี่ยนไปผู้ป่วยจึงจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนนะคะเนื่องจากความรุนแรงของโรคอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ค่ะอาจารย์คะแล้วจะมีสัญญาณอะไรเตือนบ้างไหมคะสัญญาณเตือนของโรคนี้นะคะก็คือผู้ป่วยจะไม่มีเหงื่อออกค่ะจึงทำให้เป็นไข้สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะผู้ป่วยก็จะปวดศีรษะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนหายใจเร็วนะคะซึ่งจริงๆแล้วภาวะก็คล้ายๆกับภาวะเพลียแดดทั่วๆไปที่สำคัญก็คือการไม่มีเหงื่อออกนั่นเองค่ะเมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังประสบกับภาวะดังกล่าวนะคะเราจะต้องหยุดกิจกรรมที่ทำกลางแจ้งทันทีแล้วก็รีบเข้าสู่ที่ร่มนะคะก่อนที่จะได้รับการปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีแล้วก็รีบไปพบแพทย์ต่อไปค่ะอาจารย์ครับเมื่อเกิดอาการแบบนี้แล้วนะครับเรามีเทคนิควิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไรบ้างครับค่ะอย่างแรกเลยเราก็ต้องรีบนำผู้ป่วยเข้าสู่ที่ร่มทันทีนะคะแล้วก็ให้ผู้ป่วยนอนในท่าราบนะคะจัดท่าให้เขารู้สึกสบายตัวแล้วก็ยกขาขึ้นทั้งสองข้างให้สูงขึ้นนะคะเพื่อช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นจากนั้นก็คลายเสื้อผ้าของเขานะคะให้รู้สึกสบายตัวแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นค่ะเช็ดตามร่างกายนะคะโดยเฉพาะบริเวณข้อพับเพื่อช่วยให้การระบายความร้อนออกจากร่างกายดีขึ้นค่ะหากอาการยังไม่ดีขึ้นเราก็ควรจะนำส่งแพทย์นะคะรู้อย่างนี้แล้วเราต้องหมั่นสังเกตแล้วก็ระมัดระวังแล้วล่ะค่ะและเราต้องรู้วิธีการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องเราจะได้ช่วยคนอื่นได้อีกด้วยครับเป็นความคิดที่ดีมากค่ะรู้หรือไม่การวัดผลกระทบของคลื่นความร้อนที่มีต่อร่างกายมนุษย์ใช้หน่วยดัชนีค่าความร้อนหรือ Heat Index เป็นตัววัดที่สภาวะดังกล่าวโดยร่างกายของเราจะรู้สึกร้อนขึ้นมากกว่าอุณหภูมิจริงของอากาศเนื่องจากมีปัจจัยของความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่ออัตราการถ่ายเทของปริมาณความร้อนระหว่างผิวหนังกับอากาศที่ล้อมรอบดัชนีค่าความร้อนเป็นค่าที่เป็นประโยชน์ในการเตือนภัยด้านความร้อนที่อาจก่ออันตรายต่อสุขภาพหรือรุนแรงถึงชีวิตการเทียบค่าอุณหภูมิพื้นผิวและค่าความชื้นสัมผัสในตารางดัชนีค่าความร้อนสามารถใช้พิจารณาผลกระทบความร้อนเพื่อการเตรียมตัวล่วงหน้าถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นหากระดับอุณหภูมิในอากาศเท่ากับ36องศาเซลเซียสและมีค่าความชื้นสัมผัส 40% เมื่อเทียบในตารางจะแสดงดัชนีค่าความร้อนเท่ากับ38องศาเซลเซียสเป็นระดับความรู้สึกจริงที่ร่างกายได้รับความร้อนซึ่งที่อุณหภูมิ38องศาเซลเซียสนี้ถือเป็นระดับแจ้งเตือนร้ายแรงอาจส่งผลให้มีอาการลมแดดเพลียแดดระคิวแดดหรือเหนื่อยล้าได้ดังนั้นเมื่อประชาชนทราบเกี่ยวกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นเมื่อสภาพอากาศเป็นดังกล่าวจึงต้องเตรียมตัวระมัดระวังไว้ล่วงหน้ามาแล้วครับน้ำเย็นๆคลายร้อนให้กับสองสาวสวยขอบคุณค่ะแต่ว่าอาจารย์คะหนูยังมีคำถามอีกหนึ่งเรื่องค่ะเพราะทุกวันนี้อากาศร้อนขึ้นทุกวันจะมีโอกาสที่บ้านเราประสบปัญหานี้ไหมคะก็แม้ว่าปัจจุบันนะคะประเทศไทยจะยังไม่มีรายงานการเกิดคลื่นความร้อนใช่ไหมคะแต่ก็เป็นไปได้นะว่าวันหนึ่งเราอาจจะพบเจอคลื่นความร้อนในประเทศของเราเองหรือเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศก็เป็นได้นะคะดังนั้นการที่เรารู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคลื่นความร้อนนะคะแล้วก็ตระหนักถึงภาวะเสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากคลื่นความร้อนรวมถึงรู้ข้อปฏิบัติอย่างถูกวิธีเมื่อเราเจอคลื่นความร้อนเราก็อาจจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือว่าไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยค่ะก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะรับทราบและพร้อมปฏิบัติครับน้องสาวคณะครับผมขอบคุณค่ะ